ผู้คนจากเกาะล้านนะคะ จะขึ้นเรือแล้วก็ลงมาที่พัทยานะคะ เพื่อจะมาซื้ออาหารหรืออาจจะไปทำงานข้ามฝั่งทำงานในฝั่งนู้นนะคะ เรือส่งผู้โดยสารขาเข้ามาตอนนี้ขาออกไปแล้วนะคะ เบอร์หมายเลขหนึ่งเรือเบอร์หมายเลขหนึ่งนะคะนี่ท่าเรือโดยสารเกาะล้านหนึ่งนี่ค่ะเมื่อก่อนทุกคนจะต้องมาขึ้นเรือตรงนี้นะคะเรือโดยสารพัทยาเกาะล้าน Passenger boat from พัทยานะคะทูเกาะล้านออกจากพัทยานะคะเนี่ยนะเขาเขียนไว้8 โมงถึงตี1 PM 8 โมง9 โมง AM ถึงตี2 PM 11 โมง AM ถึงตี3 PM ตี1 PM ถึงตี4 PM ถึงตี5 PM นะคะราคาค่าตั๋วอยู่ที่30 บาทนะคะที่ผ่านมาเราเข้าใจผิดว่าเป็น40 บาทแต่เมื่อก่อนเราเคยขึ้น40 บาทแต่ตอนนี้คงลดราคาค่ะเหลือ30 บาทนะคะก็ได้เหมือนกันนั่นก็จะเป็นทัศนียภาพสวยไปอีกแบบนึงนะคะเห็นไหมคะตารางเดินทางเปลี่ยนเวลาใหม่นะไม่ใหม่นะคะตารางเดินทางนะถ้าหน้าบ้าน30 บาทต่อ1 คนนะคะมีภาษารัสเซียด้วยถ้าเรือเต็มออกช่วง5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นแสดงว่านั่นเป็นป้ายเก่าเพราะว่านักท่องเที่ยวจะเที่ยวดึกๆนะคะอันนี้ป้ายใหม่เริ่มตั้งแต่7 โมง6 โมงครึ่งหมายถึงว่าออกจากพัทยา7 โมงครึ่งแต่ถ้าว่าเรือออกจากเกาะล้าน6 โมง 30จุดชมวิวนะคะที่บอกว่าเฮ้ยคอนโดสวยจังแล้วเราขึ้นไปเราแบบไม่เคยขึ้นไปเราพาไปครั้งแรกนะคะเราไม่เห็นป้ายพัทยาซิตี้เห็นไหมคะทั้งที่มันอยู่ด้านหลังเรามองไม่เห็นเองอะเห็นไหมคะแล้วก็เป็นตึกสูงๆเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นสทรที่ว่ากรมหลวงชุมพรทุกคนต้องไปไหว้ที่นั่นนะคะเห็นไหมคะเนี่ยฝั่งกันนี้ก็เป็นเนี่ย walking street ทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมคะนั่นคือร้านอาหารเบียร์การ์เด้นนะคะสีฟ้าค่ะอันนี้เราจะออกแล้วนะคะเราให้ชมก่อนปากทางออกนะคะเห็นไหมคะเมื่อก่อนโรงแรมนี้นะคะบาลีไฮเบย์นะคะเมื่อก่อนโรงแรมนี้จะแพงมากเลยนะคะถ่ายตรงนี้ให้ดูนะคะเห็นไหมคะสำหรับA ท่าเรือโดยสารเกาะล้าน B ท่าเรือทั่วไป C ท่าเรือเฟอร์รารี่ D ท่าเรือเช่าข
นาดใหญ่อีท่าเรือสำหรับราชการนะคะโอเคเราออกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราพาผู้ชมไปดูท่าเรือที่จะไปเกาะล้านแล้วนะคะเราก็จะออกทางตรง walking street ด้านหลังนะคะ ที่มีผับแม็กดิสโกเทคของรัสเซียอาหรับดูไบนะคะคูเวตอะไรเงี้ยเราจะมาเที่ยวตรงนี้ตอนนี้มืดมากแล้วนะคะเพราะเราออกมาช่วงเย็นๆแต่ว่าร้านยังเปิดอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปแมคโดนัลด์ก็ปิดกิจการในนี้มีทุกซอกทุกซอยนะคะผับโปรเทคเราจะพาออกพัทยาซอย16นะคะโอเคถ้าวิดีโอสนุกก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะคะเพราะเรากำลังใส่เนี่ยค่ะอันนี้เป็นอะไรเป็นผับอินเดียนะคะของอินเดียเป็นอะไรอันนี้โซนอาหรับนะคะเพราะว่าเราเห็นภาษาเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นภาษาอาหรับนี่บาร์อาหรับนะคะเมื่อก่อนคนคึกคักคน SMK Plaza นะคะเมื่อก่อนคนเยอะมากอาหรับแพงนะคะก็ยังร้านมีโมบางสลัดเปิดอยู่นะคะเปิดไม่ใช่เปิดขายของนะคะเพราะว่าเขาต้องอยู่ที่นี่เห็นไหมคะตรงนี้คือเลี้ยวขวาเนี่ยเราไปสทรใช่ไหมคะเนี่ยเราพาย้อนมาตรงมาคือออกมาทางที่เรามาทางเดิมนะคะเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าเราขับตรงไปเจอสี่แยกแล้วมีทำถนนนะคะแล้วเราขับตรงไปแล้วเราเข้าไปออกอีกซอยนึงอันนี้เราจะพาขับเข้ามาที่ซอยพัทยา2นะคะพัทยาสาย216ที่ไปทะลุตลาดนะคะสวัสดีค่ะถ้าชอบคลิปที่พาไปซื้อปูแล้วก็ไปเที่ยวที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเที่ยวต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ